พันโทอานันต์ชินบุตรชีวิตเปี่ยมพลังวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง NLP นะครับจะเอาคลิปวิดีโอของริชาร์ดเบลเลอร์และจอห์นกรินเดอร์มาให้ดูซึ่งเป็นคลิปที่ได้อธิบายปรัชญาเกี่ยวกับ NLP นะครับแล้วก็ในนั้นผมได้เขียนคำบรรยายเอาไว้ด้วยHow did the word Neuro-Linguistic Programming, how did that happen? Well, actually, that was just because I got pulled over by a highway patrolman. And I had a whole lot of books on the floor of my car. And he looked at me and said, "What do you do for a living?" And I took the beginning of 3 different books. One was a neurology book, one was John Grinder's linguistic book, and the other was a programming manual for a PDP 1134A. And I went, "I'm a neuro-linguistic programmer." And when I looked back at him, he was totally impressed. He went, "God, that sounds really sophisticated." And I looked at him and I went, yeah. And I got out of a ticket. สรุปว่าคำว่า NLP มาจากชื่อของหนังสือ3 เล่มที่วางอยู่บนพื้นในตอนที่ริชาร์ดเบลเลอร์ถูกตำรวจทางหลวงเรียกเนี่ยแหละถึงบอกว่าเราจะเรียนรู้อะไรเนี่ยไม่ใช่เราคิดขึ้นเองเราจะต้องไปหาคนที่เขาเป็นคนคิดอย่างเช่นถ้าเราบอกว่าถ้าเป็นเรื่องนี้สตีฟจ็อบส์จะคิดอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้บิลเกตจะคิดอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วแจ็คหม่าจะคิดอย่างนั้นแล้วจริงๆมันจะเป็นอย่างนั้นจริงเหรอถ้าเราไม่พูดคุยกับตัวจริงเราจะไปรู้ได้ยังไงว่าเขาคิดอย่างนั้นจริงๆนะครับอย่าง NLP นี้เป็นต้นแต่สิ่งที่อยู่ลึกกว่านั้นก็คือว่าอะไรสิ่งที่อยู่ลึกกว่านั้นก็คือว่าริชาร์ดเบลเลอร์ต้องการบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นผู้ตั้งคำว่า NLP ขึ้นมา NLP เป็นของเขาไม่ใช่ของใครเป็นของเขาคนเดียวอย่างไรก็ตามในตอนที่เขาทะเลาะกับจอห์นกรินเดอร์ก็ได้มีการฟ้องศาลกันแล้วศาลก็สรุปออกมาว่า NLP เป็นวิชาของโลกไปซะแล้ว Of course, NLP for 99% of the people in the world has nothing to do with what I've just described. It is the utilization of the product of this core process which I've just described. That is, the people that claim to do NLP are doing NLP application. This is to be applauded. There's lots of creativity in this activity. It's not the core activity. It's capitalizing or exploiting the product of the core activity. That is, the product is an explicit model which then can be applied in multiple contexts if it's well done. And as I say, this is to be applauded. And my concern expressly is if no one's modeling, no one's refilling the well. สำหรับคลิปที่2เป็นคลิปของจอห์นกรินเดอร์เน้นเรื่องการถอดแบบเขาบอกว่าถ้าไม่มีใครเติมบ่อก็ไม่มีน้ำ NLP ไม่ใช่เทคนิค NLP คือวิชาการถอดแบบแต่ทุกวันนี้ 99% สอนเทคนิคต่างๆที่พวกเขาคิดค้นขึ้นมาเมื่อ 30-40 ปีมาแล้วเขาบอกว่านั่นไม่ใช่ NLP นั่นคือ product หรือผลผลิตของ NLP วันนี้ถ้าเราเรียน NLP แล้วเราเรียนเทคนิคต่างๆแล้วจบอยู่แค่นั้นเท่ากับเราไม่ได้เรียน NLP จริงๆแล้วปรัชญาของ NLP คืออะไรริชาร์ดเบลเลอร์ได้บอกว่า NLP คือการเรียนรู้ NLP ไม่ใช่เรื่องเทคนิคแต่มันเป็น methodology เป็นวิธีการจริงๆคือ NLP เป็นปรัชญาการเรียนรู้อะไรบางอย่างเขาบอกว่าถ้าเราทำสิ่งใหม่เราก็จะได้รับผลลัพธ์แบบใหม่และ NLP ไม่ใช่การย้อนอดีตไปร้องไห้เพื่อแก้ไขสิ่งที่ผ่านมา NLP เดินหน้าจากปัจจุบันไปอนาคต สิ่งใดที่สมองคิดขึ้นมาณปัจจุบัน
สิ่งนั้นกลายเป็นปัจจุบันแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องในอดีตถ้าเราเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่ในหัวของเราณเวลาปัจจุบันความรู้สึกเราก็จะเปลี่ยนไปผลลัพธ์ก็จะเปลี่ยนไป Especially if you do a lot of therapy. In the meanwhile, it gets expensive. Or worse, because a lot of the people I met who had had too much therapy started with one fear, and after a few years of therapy, they had a whole bunch of them. Because they used these techniques where they had them go back and relive things. Oh, psychology likes you to relive problems. That's another thing I found very hard to understand. It's not bad enough that some shitty thing happened to you. You have to go back and relive it. Because we all know how having the same experience over again doesn't reinforce it. Now, as a person who used to train dogs, the more you do the same thing, the more you get the same response. So the whole notion of reliving trauma didn't seem like a good idea. จำไว้ว่า NLP ไม่ใช่ย้อนอดีตกลับไปร้องไห้ริชาร์ดเบลเลอร์บอกว่าความทุกข์ในอดีตครั้งเดียวก็เพียงพอแล้วอย่าพาเขากลับไปร้องไห้อย่าพาเขากลับไปทุกข์อีก It's very simple. I find that once people start to learn these techniques, that's what everybody says to me. They go, but it's so easy. You don't have to cry, no whining, no catharting. You don't have to expose your personal history. All you have to do is follow some simple instructions. And if you do new things, then you do new things. Pretty simple. แล้ววิธีการของ NLP ก็ง่ายมากแค่บอกว่าให้ทำอะไรให้คิดแบบไหนก็คิดตามแบบนั้นแล้วผลลัพธ์ก็จะเกิดขึ้นเหมือนกับที่พูดเรื่องลอยกระทงในใจของเราคิดเห็นกระทงลอยไปไกลๆไกลๆนั่นหมายความว่าคิดเห็นสิ่งที่เราไม่ชอบใจคิดเห็นความทุกข์ที่เคยเกิดขึ้นมันลอยไปลอยไปลอยไปไกลภาพนั้นไกลเสียงนั้นไกลและอันนี้เป็นแค่เทคนิคหนึ่งเท่านั้นเองริชาร์ดเบลเลอร์บอกว่าแค่ทำตามที่บอกเท่านั้นเองมีอยู่ครั้งหนึ่งมีคนโทรศัพท์มาหาเยอะแยะมากมายขอซื้อหนังสือพลังไร้ขีดจำกัดซึ่งเป็นหนังสือ NLP แล้วพวกเขาก็บ่นให้ฟังว่าทำไมไปเรียน NLP แล้วร้องไห้กันเยอะแยะมากแล้วก็ไม่หายผมก็รู้สึกแปลกใจเพราะว่าที่เรียนรู้มาจากแอนโทนีโรบบินส์จากริชาร์ดเบลเลอร์จากจอห์นกรินเดอร์ NLP ไม่มีร้องไห้ริชาร์ดเบลเลอร์บอกว่าเสียงหัวเราะคือการเรียนรู้ที่ดีที่สุด NLP คือการเรียนรู้ยิ่งถ้าเรียนรู้ด้วยการหัวเราะจะยิ่งทำให้เราเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นเปลี่ยนแปลงความคิดได้ง่ายขึ้นฝังความรู้สึกฝังความคิดใหม่ๆได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้น NLP จะเชื่อมโยงกับเสียงหัวเราะ No, you think about one thing a lot because there's no day left. ผมได้เขียนไปถามริชาร์ดเบลเลอร์ว่าในภาพผมได้เขียนไปถามริชาร์ดเบลเลอร์ได้บอกว่ามีคนบอกว่าได้ไลเซนส์มาจากคุณแล้วพวกเขาพาคนย้อนอดีตไปร้องไห้คุณยังยืนยันอยู่หรือเปล่าว่านั่นไม่ใช่วิธีการของ NLP วิธีการของ NLP ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วเขาเขียนตอบมาว่ายังไงนี่คือคำตอบของเขา เพราะฉะนั้น NLP ไม่ใช่การย้อนอดีตไม่ใช่ล้วงความลับการแก้ไขของ NLP ที่ง่ายที่สุดก็คืออะไรคือการเดินหน้าจากปัจจุบันไปอนาคตทำตามคำแนะนำเล็กน้อยแล้วก็จะได้ผลไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องยุ่งยากทำอย่างรู้ตัวนี่แหละและ NLP ไม่ใช่วิชาการสะกดจิตแม้ว่า NLP จะเรียนรู้จากการสะกดจิตมาแต่ NLP ไม่ใช่การสะกดจิตการสะกดจิตเป็นอีกวิชาหนึ่งริชาร์ดเบลเลอร์เองก็ใช้วิธีการสะกดจิตแต่เขาไม่ได้สะกดจิตย้อนอดีตเขาจะสะกดจิตแล้วก็บอกว่า
ถ้าคุณคิดถึงเรื่องในอดีต เรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณจะรู้สึกมีความสุขมากไม่ว่าเรื่องอะไรคุณจะหัวเราะมากขึ้นและก็มากขึ้นนั่นคือวิธีการเรียนรู้ใหม่ของสมองด้วยวิธีการสะกดจิต That's right. It's getting very close now. It's seeming funnier and funnier and funnier. Watch this. นั่นคือวิธีการเรียนรู้ใหม่ของสมองด้วยวิธีการสะกดจิต NLP ก็คือการจัดเรียงภาพเสียงสัมผัสในแบบใหม่เพื่อให้เกิดเอฟเฟกต์กับสมองในแบบใหม่เราทำในปัจจุบันได้เลยอย่าลืมว่าชีวิตของคุณเปี่ยมพลังเสมอและชีวิตของคุณยิ่งใหญ่กว่าที่เห็นในปัจจุบัน